มัดลายดุจดังสายน้ำชื่นใจเติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้ลดลายดุจดังสายน้ำชื่นใจเติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญสงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่สมดังตั้งใจคิดการใดให้รุ่งเรืองสงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหาไทยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมาร่วมฉลองวันปีใหม่สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้นมอบความรักแก่ทุกคนโกรธเคืองกับร้องอภัยความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจเติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจจากศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ค่ะและก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะจากทาง Facebook Live ทั้ง 4 ช่องทางของเรานะคะกลับมาเจอพวกเราในช่วงบ่ายนะคะมาชมกิจกรรมการแสดงของพวกเราตลอดเย็นวันนี้นะคะได้เลยนะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ทางออนไลน์ด้วยนะคะและตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะ Give a big hand for the next performance ค่ะพระพุทธธรรมพระสังฆาคุณปิตามารดาปิษณุครูบาอาจารย์เจ้าเทพเจ้าโลกาบรมโพธิสมภารปกเกล้าปู่ย่าตายายไปเก้าปวงข้าบาทเจ้าขอสักการะปู่ย่าสังขารลองสุภาษาลีเลิกงามยามดีปีใหม่ขวบเข้าเป็นตามภาการโบราณหากเงาเจ้าไทยเหนือเฮาโบราณฮีดเก่าห้อยเดิมส่งเสริมวัฒนะตามห้อยพุทธกองธรรมเฮาสืบมาไว้นำไปสืบสานตั้งสัจจะบัน
กันสืบสร้างผู้สังขารญาสังขารนำนางส่งกรานนางทุงสะเทวีทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิมสวยสีอาพรแก้วมณีเสด็จใส่ญาติมาหาเหนือหลังครูดหันหอบเอาโจกเอาใจมาสาดเมืองสาดบ้านฮือเย็นทั่วลามหาสงกรานต์เย็นทั่วลาประเทศไทยวัดโพ
เ
ในวันหน้าค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณเจ้าจากพวกเราศูนย์ศึกษาพระศาสนาวันอาทิตย์วัดวชิรธรรมสาธิตพวกเรามีการเรียนการสอนทุกวันอาทิตย์เรียนฟรีนะคะใครต้องการให้ลูกๆหลานๆได้มาฟ้อนมารำอย่างนี้เชิญเอาไปเรียนได้ที่วัดวชิรธรรมสาธิตค่ะตอนนี้ไปจะเป็นการฟ้อนสลุงค่ะภาคเหนือเราต้องมีสลุงมีน้ำขมิ้นส้มปล่อยเพื่อไปสักการะดำหัวในเจ้า
ฟ้อนสลุงนะเจ้าเอาน้ำเขามินสมปล่อยพระผายไล่เสนียดจันไรนะเจ้าตอนนี้ไปนะเจ้าลองมาฟังเพลงพื้นบ้านดิฉันขออนุญาตใช้ภาษาถิ่นนะเจ้าจะฮ้องเพลงซอทีนี่มีคนเหนือพองกับเจ้ามีคนเหนือกับเจ้ามีสักคนขออนุญาตใช้ภาษาถิ่นนะคะมาฟังซอเจ้าลำพูนลำปางเมืองแพร่เมืองน่านแม่ฮ่องสอนพะเยาวันนี้เรามีเด็กมาจากดอยด้วยค่ะลองมาดูระบำชาวเขาเด็กดอยค่ะมาพอเด็กดอยนะเจ้า
เจ้าเด็กดอยนะเจ้าขอบคุณจัดนักเจ้าเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หมู่เฮามาจากดอยเชียงใหม่ดอยเชียงหายดอยแม่ฮ่องสอนดอยเมืองแปะดอยเมืองน่านนะเจ้าตอนนี้แม่ฮ่องสอนกำลังสู้กับแผ่นดินไหวอยู่เจ้าแต่ใจเฮาบ่ไหวเนาะเจ้าละออนไม้ยางเจ้าตอนนี้ไปจะเป็นการฟ้อนผางประทีปฟ้อนผางประทีปหมายถึงว่าเราได้บูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขมีบุญรักษามีพระคุ้มครองต่อให้แผ่นดินไหวจะเท่าไหร่แรงขนาดไหนใจพวกเราจะไม่ไหวค่ะขอบคุณเจ้า
เจ้าสาธุสาธุปกติถ้าเป็นกลางคืนเราจะจุดเทียนค่ะเนี่ยบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้ให้น้องๆไปพักก่อนลองมาฟังเพลงพื้นบ้านอีกสักเพลงนะเจ้าขอวอนฟ้าเทวาสวรรค์เจ้าลูกกะบ้านบริวารลูกลามาอำนวยอวยพรฮือพี่น้องพ้องข้าทุกท่านขอฮือสุขสบายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยก็หายอายุวันนะสุขะพละสบายกู้คนอายุได้100 ขวบเข้าภัยแผ่นดินไหวน้ำท่วมดังใดหายไปเน้อเจ้าหายไปเน้อเจ้าขอวอนฟ้าเทวาสวรรค์แล้วโลกกะบ้านบริวารลูกหลานมาอำนวยอวยพรเธอพี่น้
น้องๆเสร็จแล้วเจ้าฟ้อนกายลาย เนื่องจากเรามาจากชาวเขาเยอะแยะไปหมดหลายเผ่าพันธุ์ค่ะ ลองมาดูฟ้อนกายลายจากชุมชนชาวไตใหญ่เขาหนีแผ่นดินไหวมาจากแม่ฮ่องสอนที่ติดกับพม่าค่ะ
เจ้าฟ้อนกายลายกายลายกายก็คือกลายลายก็คือลายฟ้อนลายอะไร จริงๆแล้วเป็นของชาติพันธุ์ไทยใหญ่แล้วเราก็เอามาเรียนแบบเขาเรียนกันไปเรียนกันมาบ้านพี่เมืองน้องพม่ากับไทยข้ามแม่น้ำเมยก็เป็นพม่าข้ามมาก็เป็นไทยไปถึงแม่สายข้ามแม่สายก็เป็นพม่าแม่น้ำโกกขั้นค่ะน้ำโขงขั้นค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องรักกันนะคะกลัวคือเขาเรียกว่าตอนนี้อะไรที่ว่าแน่มันไม่แน่นอนแล้วเพราะฉะนั้นอย่าใช้ชีวิตประมาทนะคะของอย่างนี้เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะเป็นอะไรเราไม่รู้ค่ะตอนนี้ไปจะเป็นการฟ้อนวีนะเจ้าคำว่าวีภาคเหนือก็คือพัดค่ะคนเราเวลาร้อนแล้วก็พัดหรืออีกอย่างหนึ่งพัดสิ่งไม่ดีออกไปสงกรานต์นี้สิ่งที่ไม่ดีเราพัดมันออกไปเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะฟ้อนวีเจ้าขอบคุณเจ้า
ฟ้อนทางภาคเหนือจะเป็นอะไรที่ช้าๆเนิบๆนาบๆเขาบอกว่าภาคเหนือเนี่ยช้าๆได้พระเล่มงามโวยได้กวยตาหางข้าเจ้าไข่อู้เรื่องผู้หญิงทางภาคเหนือนะเขาจะมีสุภาษิตเขาบอกว่าแม่หญิงแม่หยางแม่กลางก่ายหัวแม่หัวก่ายคมแม่จมบะแล้วแม่แก้วตันใจผู้หญิงมี6 ชนิดผู้หญิงเหนือแม่หญิงก็คือเป็นผู้หญิงธรรมดาก็เป็นผู้หญิงทั่วไปแม่หยางก็คือเป็นผู้หญิงที่สกปรกมากบ้านเรือนนี่สกปรกเรียราดเขาเรียกว่าแม่ยางเขาไม่เรียกแม่หญิงแม่กลางก่ายหัวแม่กลางก่ายหัวก็คืออันนี้คางแล้ววันๆก็ไม่ต้องทำอะไรรั้วบ้านติดกันก็เอาคางไปก่ายหัวแล้วก็ชอบนินทาคนไอ้นี่เป็นเจ้านั่นไอ้นี่เป็นเจ้านั่นนี่เขาเรียกว่าชอบนินทาคนอื่นเขาไม่เรียกผู้หญิงเขาเรียกว่าแม่กลางก่ายหัวนี่แล้วก็แม่หัวก่ายคมบ้านเรือนภาคเหนือเขาจะเรียกว่าเป็นคมก็คือมันจะมีตรงนี้เป็นอย่างนี้มันจะขึ้นมาหน่อยเขาเรียกคมผู้หญิงแม่หัวก่ายคมวันมันไม่ทำอะไรมันก็นอนเอาหัวก่ายคมผัวไปทำงานกลับมาบ่สบายเจ็บหัวปิดนั่นเจ็บนี่ขี้เกียจไงเขาเรียกวันนอนเอาหัวก่ายคมเขาเรียกว่าแม่หัวก่ายคมแล้วก็แม่จมมาแล้วแม่จมมาแล้วก็คือเป็นผู้หญิงที่บ่นมากๆเลยวันไม่ต้องทำอะไรเนี่ยพ่อมึงไปบ้านหมูเนี่ยการลูกมันก็ยังก็ไปจ้างบ้านมาเป็นบ้านจ้องมาเป็นจ้องลูกก็ให้กูนี่ปวดหัววันกุ้มได้อยู่กุ้มได้ย่างนี่เขาเรียกว่าแม่จมมาแล้วบ่นอยู่นั่นแหละบ่นไม่หยุดสักทีนี่เนี่ยคือแล้วก็แม่อีกแม่หนึ่งก็คือแม่แก้วตันใจแม่แก้วทันใจเป็นแม่แก้วเป็นแม่บ้านเป็นแม่เรือนทุกอย่างในบ้านในเรือนทั้งลูกทั้งผัวกลับมามีของกินให้มีทุกอย่างในบ้านบริบูรณ์เขาเรียกว่าแม่แก้วตันใจเจ้าตอนนี้ไปมาพอฟ้อนโคมค่ะโคมนี้เป็นสัญลักษณ์ของคนเหนือปกติโคมนี้เขาจะเป็นงานยี่เปงหรืองานลอยกระทงของคนไทยทางเหนือเขาเรียกว่างานยี่เปงเขาก็จะปล่อยโคมลอยแต่ตอนนี้เขาไม่ให้ปล่อยแล้วมันอันตรายเราก็เลยทำโคมเป็นสัญลักษณ์เขาเรียกว่าคนเหนือเขาเรียกว่าใครได้บูชาโคมใครได้ปล่อยโคมเพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์วันนี้เราไม่ต้องไปปล่อยโคมเราไม่ต้องไปบูชาโคมเรามาวัดโพเวทีที่นี่เราได้บูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์ค่ะ
อบคุณมากๆค่ะเสียงปรบมือนะเจ้า นี่แหละศิลปะภาคเหนือ ภาษาเหนือถ้าใครได้สัมผัส จะเป็นอะไรที่สนุกสนานเป็นที่เขาเรียกยังไงอ่ะหาในโลกนี้มีที่เดียว คุณเคยได้ยินที่เขาบอกว่าจิกปิกจอกป๊อกจกป๊กแปลว่าอะไรรู้ไหมมีคนเหนือบ้างไหมคะมีเลยจิกปิกจกป๊อกจกป๊กจิกปิกก็คืออันเล็กๆเนี่ยเขาเรียกจิกปิกใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จกป๊กจอกป๊อกจิกปิกจอกป๊อกจอกป๊อกนี่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วใหญ่ขึ้นมาหน่อยจกป๊กเนี่ยจิกปิกจอกป๊อกจกป๊กลองมาฟังลองมาฟังจิกปิกจอกป๊อกจกป๊กเจ้าจิกปิกนั่นขนมจ้าจัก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 จอกป๊อกนั่นห่อนึ่งไก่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 ไอ้ใหญ่ใหญ่แล้วเป็นห้องจกโปจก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 ฟักอยู่หันญาติลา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 มงแช่มงแช่แช่มงตาลุงตุ่มมงมงแช่มงแช่แช่มงตาลุงตุ่มมงปีใหม่
อนต์อะไรนะลืมไปหมดแล้วฟ้อนต์อะไรอย่างเงี้ยอ๋อเราเป็นคนไทย เรามีพระเจ้าอยู่หัวที่ปกปักรักษาเรา เรามีร่มฟ้า เรามีร่มฉัตรตอนนี้ไปมาดูการฟ้อนร่มฟ้าบารมี เรามีบารมีของพระเจ้าอยู่หัว บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา พวกเราคนไทยให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
สาธุสาธุขอให้บุญบนฟ้าและบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยจงปกปักรักษาพวกเราทุกท่านนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้โชคดีมีชัยนะเจ้าขอบคุณเจ้าตอนนี้ไปจะเป็นการฟ้อนจ้องนะเจ้าคำว่าจ้องภาษาเหนือไม่ใช่เอาตาไปจ้องตานะคะก็คือร่มเจ้าภาษาเหนือบนห้องว่าจ้องเจ้าลองมาพอละอ่อนน้อยๆฟ้อนจ้อง
บอกว่าเราอยู่กับเด็กจับปูใส่กระด้งแต่ปูบ้านนี้ไม่ได้จับใส่กระด้งค่ะจับมารำเลยค่ะตอนนี้ไปจะเป็นการฟ้อนฮอกฮอกก็คือกระดิ่งที่แขวนคอควายสมัยก่อนเราใช้วัวควายไถนาตอนนี้เราไม่ได้ใช้แรงวัวแรงควายแล้วเราก็เลยนึกถึงคิดถึงบุญที่ควายที่วัวช่วยเราทำมาหากินเราก็เลยเอาฮอกที่แขวนคอควายมาเป็นศิลปะการฟ้อนรำค่ะฟ้อนฮอกเจ้า
เจ้าฟ้อนหอกเจ้าอุ้ยขอบคุณเสียงตบมือเนี่ยเจ้าดิฉันยังไม่ได้แนะนำพวกเรามาจากเชียงรายเชียงใหม่อย่างวงดนตรีเขาเรียกว่าวงสล้อซอซึงอยากจะแนะนำบางคนเขาไม่เข้าใจแปลว่าอะไรวงสล้อซอซึงมาดูสล้ออันนี้ทางคนไทยเขาเรียกว่าซอแต่ภาษาเหนือเขาเรียกสล้อซอก็คือการขับขานเพลงซอก็คือเพลงร้องค่ะซึงค่ะอันนี้เป็นซึงค่ะอันนี้เขาเรียกซึงวงสล้อซอซึงวันนี้ท่านยังไม่ได้ฟังได้ยินเสียงซึงเสียงสล้อที่เขาบรรเลงดิฉันอยากจะแนะนำเพลงหนึ่งเขาบอกว่าเสียงสล้อเสียงซึงเนี่ยมันดีขนาดไหนเพลงเหนือเขาเรียกว่าเพลงประสาทไหวเขาบอกว่าถ้าวงเล่นแล้วประสาทยังไหวเลยเพราะมันสนุกมันม่วนเจ้าลองมาฟังบรรเลงเสียงสล้อเสียงซึงสดๆค่ะ
น่อยไม่เหมือนแผ่นดินไหวแป๊บเดียวเอง ตอนนี้จะมีการแสดงอีกเยอะค่ะเดี๋ยวจะมีการฟ้อนนารีชนเผ่า พวกเรามาจากดอย แล้วก็จะมีการฟ้อนหน้ากากฟ้อนนกกิ่งกะหลาฟ้อนโตอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะมีอีกเยอะค่ะภาษาเหนือบนห้องว่าไม่ไล่เราไม่เลิกค่ะไหนเด็กก็ยังไม่เสร็จมาฟังเพลงพื้นบ้านอีกสักทำนองหนึ่งค่ะ
ลี่ยนทำนองหน่อยเจ้า ใครเคยได้ฟังเพลงเหนือใครร้องได้ก็มาร้องด้วยกันนะคะอ่า ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนปั่นไฟเอาใดล่ะปั่นไฟเอาใดล่ะแตงโมกงยักเข้ายักออกยักแขนยักศอกยักออกไปมาปั่นซ้ายปั่นขวาปั่นเข้าปั่นออกตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนวันนี้ก็เป็นวันดีวันนี้ก็เป็นวันดี เป็นวันสลีสงกรานต์ปีใหม่พอเจอหมู่เฮามาฟ้อนกันมันผู้มีงานสนุกสนานเต็มที่ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนแฮปปี้แฮปปี้สงกรานต์แฮปปี้แฮปปี้สงกรานต์สนุกสนานสงกรานต์ปีใหม่ไทยแลนด์เมืองไทยมวนอกมวนใจไปเดี๋ยวนี้นายก็มวนใจเนื้อจันตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนพอใจให้วันสงกรานต์สนุกสนานสงกรานต์ปีใหม่พอเจอหมู่เฮามาแอวมาชมมาฟ้อนลำวงสงกรานต์ปีใหม่ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนแฮปปี้แฮปปี้นิวเยียร์แฮปปี้แฮปปี้สงกรานต์สนุกสนานสงกรานต์วัดโพบุญอักโขมาวัดโพวันใจเอวจังใดก็ได้บุญตลอดตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนเจ้า หลังจากสะตอนย้อน เรามาดูนารีชนเผ่า เด็กๆลงจากดอยมาแล้วค่ะ
เจ้า ให้โอกาสชาวดอย ให้โอกาสเด็กดอยได้มาเล่นสงกรานต์วัดโพด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะตอนนี้ไปจะเป็นการฟ้อนธงเมื่อเรามีทุกเผ่าพันธุ์มาเล่นมาสนุกสนานแล้วฟ้อนผางได้บูชาพระรัตนตรัยได้บูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราก็จะมาดูการฟ้อนธงเพื่อชัยชนะของพวกเราฟ้อนธงเสร็จก็จะเป็นการฟ้อนหน้ากากเป็นศิลปะทางพม่าเพราะสมัยก่อนทางล้านนาเราจะเป็นเมืองขึ้นของพม่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นเมืองพี่เมืองน้องเราก็เลยอยู่ล้านนาศิลปะของเราข้ามน้ำแม่กกข้ามน้ำแม่โขงข้ามน้ำเขาเรียกว่าข้ามแม่น้ำเราก็ไปกันมาเพราะฉะนั้นศิลปะก็ข้ามไปข้ามมาก็เป็นการฟ้อนหน้ากากแล้วก็ฟ้อนนกกิงกะหลาแล้วก็ฟ้อนโตค่ะ
เป็นการแสดงอันนี้คือโตค่ะ อันนี้นกกิงกะหลาเป็นของชาติพันธุ์ชาวไทยใหญ่ ชาวไทยใหญ่เขาถือว่าโตกับนกกิงกะหลาไปปรากฏที่ไหนแผ่นดินที่นั่นจะเป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้แผ่นดินวัดโพเป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะปีเก่าก็ปนไปแล้วปนแล้วปีใหม่แก้วมาคุยขอรวยให้ซื้อเลขซื้อหวยได้รางวัลที่หนึ่งมงแชะแชะมงตะลุมตุ่มมง10 นิ้วขอลาหมดเวลาแล้วเจ้าวันนี้หมู่เฮาขอเลิกลากันจะปิกไปยังใหม่ไปยังไห้แล้วไปเล่นสงกรานต์กำเจ้าเมกาวันหน้าค่อยปะกันไปวันที่16ค่อยปะกันใหม่มงแชะมงตะลุมตุ่มมงมงแชะมงตะลุมตุ่มมงวันนี้ขอลาวันหน้าก็มาปะกันขอให้พี่น้องคนฟังม่วนงานสงกรานต์นี่หนอพุธนี้ขอลาวันหน้าก็ปะกันหนอเจ้าแม่นางวันนี้ขอลาไปก่อนมงแชะมงตะลุมตุ่มมงมงแชะมงตะลุมตุ่มค่ะเดี๋ยวใครว่างวันที่16เจอกันใหม่นะคะ วันที่16เราก็จะมาแสดงที่นี่ตั้งแต่บ่าย2 โมงถึงบ่าย4 โมงค่ะ วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Give a big hand again for the performance from the northern region of Thailand again โอเค ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะคุยกับแม่ครูนะคะ เจ้า สักครู่หนึ่งนะคะ เจ้าขอบคุณเจ้า เป็นยังไงบ้างคะวันนี้การแสดงเราจัดเต็มมากว่า 20 ชุดการแสดงค่ะแม่ครู ก็ทุกครั้งถ้าแม่ได้แสดงแม่ก็เต็มที่อะค่ะ ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ Today แม่ครูจำปา give 20 and more performance from the northern region part of Thailand that show you for 2 hour เช้า for ทุก today 2 hour 2 ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงครึ่ง ค่ะ 2 hour จ้ะ and a half นะคะ จ้ะ and if you want to see this show again you can come on 16วันที่ 16 ค่ะวันที่ 16 16 เวลาบ่าย2 โมงถึงบ่าย4 โมงค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เรียกว่าการแสดงของแม่ครูก็จัดหนักจัดเต็มให้จ ค่ะ ริงๆนะคะ มาจากทุกส่วนเลย ตัวเล็กที่สุดของเราค่ะคุณแม่ ตัวเล็กที่ อา สุ ยุ ด เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่อะหนูอายุเท่าไหร่กี่ปีลูก6 ปีค่ะ The youngest of ค่ะ the actress is 6 year old ค่ะ อ้าว แล้วมีเด็กกว่านี้ Give a big อีก hand ค่ะ for ที่ศูนย์วัดวชิรธรรมสาธิต แม่ 4 ขวบก็มีค่ะ แม่ครูบอกว่าthe younger ใช่ actress ค่ะ in วัดวชิรธรรมสาธิต it's ค่ะ around 3 or 4 years old ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ดังนั้นแสดงว่าที่อยู่ตรงนี้ถ้าใครอยากฝึกนะคะ ให้แม่ครูฝากหน่อยว่า จะไปฝึกที่ไหนคะแม่ค ที่ รู ที่วัดวชิรธรรมสาธิต เรามีการเรียนการสอนฟรีทุกวันอาทิตย์ค่ะ ฟรียังไม่พอนะคะ เรามียังมีข้าวกลางวันเลี้ยงเด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในวัดค่ะ ค่ะก็เป็นเรียกว่าหนึ่งสวัสดิการข ค่ะ องศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะคะ ค่ะ ของ ค่ะ วัดวชิรธรรมสาธิตค่ะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแม่ครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านพระครูประหลัด
นัทพลที่ท่านเมตตาเอาเด็กๆของแม่มาแสดงทุกปี ขอบคุณมากท่านบอกว่ากลัวเด็กไม่มีเวทีแสดงขอบคุณจริงๆค่ะท่านขาค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ การแสดงชุดต่อไปนะคะของพวกเราก็พร้อมอยู่แล้วเช่นกันนะคะ เป็นการแสดงวสันตนิยายค่ะ เมฆขลาลามสูรเมฆขลาลามสูรออบรกอรชุนนะคะ จากเด็กศิลปินบ้านครูเจมส์นะคะ ตอนนี้ น้องๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับเด็กศิลป์บ้านครูเจมส์ค่ะ Give a big hand for เด็กศิลป์บ้านครูเจมส์ค่ะ
นั้นพระอรชูลฤทธิ์ที่แรงแข่งขันได้ฟังรามาสูนจำนานเทวันจึงตอบว่าจานามกรของเราหรือชื่อพระอรชูลแก้วกล้าเหาะมาโดยทางเมฆาใช่ว่าเหยียบเสียนคุณมาอันตัวของเจ้าเป็นชนายมาอวดฤทธิ์ที่ไกลกล้าหาญตัวเราก็นับว่าชายชาญจะหล่นลานนี้ไปเห็นไม่มีเมื่อเมื่อนั้นรามสูรสิทธิศักดิ์ยักษ์สีโกรธพลางทางแผลงฤทธิ์ที่อาสุรีวายวิ่งเข้าชิงชัย
ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับเมฆขลารามสูรออกรบอรชุนนะคะ จากเด็กศิลป์บ้านครูเจมส์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะการแสดงเมื่อกี้สวยงามเลยใช่ไหมคะ The last performance is the scene of transition into grand battle scene นะคะเป็นซีนที่เป็นการต่อสู้กันนะคะแต่ว่างดงามจริงๆและก็อย่างที่บอกค่ะว่าเมฆขลารามสูรนะคะก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะที่อยู่ในวัดโพด้วยเช่นกันนะคะเชื่อกันว่านะคะก็วัดโพของเราก็มีเรื่องราวนะคะบอกเล่านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมฆขลารามสูรนะคะหรือว่าพระอภัยมณีนะคะเราจะเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะหรือว่าอยู่จุดใดอันนี้ต้องให้ท่านผู้ชมนะคะไปค้นหานะคะว่าอยู่จุดไหนของวัดโพนะคะและสำหรับการแสดงชุดต่อไปนะคะก็เป็นการแสดงจากศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารค่ะซึ่งการแสดงต่อไปนะคะเราขนมาเหมือนเดิมค่ะ10ชุดการแสดงด้วยกันนะคะซึ่งเริ่มต้นกับ2ชุดการแสดงแรกนะคะระบำกฤษดาอภินิหารและฟ้อนสดุดีจักรีวงศ์ค่ะ The next performance is ระบำกฤษดาอภินิหาร and ฟ้อนสดุดีจักรีวงศ์ If you're ready give a big hand for the next show
ขีไม่มีโศกสันเพราะองค์เหนือหัวปกเกล้าแหลมทองนิรันดร์ขอวอนเทพไทยเทวันวงจักรีนั้นทรงนาเจริญ และขอให้สุขีมันอยู่ผู้ไทยนำกันอย่ามีมือมาลายมุนดวงพระไทยยาสุมีบอนบุญบุญกุ้งในสวงหาอีสานเหนือกลางใต้อีสานเหนือกลางใต้สายเล่นจองรอถึงกันความสัมพันธ์กลมเกลียว เป็นแผ่นเดียวถวายไทย เป็นแผ่นเดียวถวายไทย เ
จบไปแล้วนะคะสำหรับระบำกฤษดาพินิหารและฟ้อนสดุดีจากกรีวงศ์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ How's about the performance? It's bravo, right? Yeah, thank you very much. ค่ะก็สำหรับเวทีศิลปวัฒนธรรมของเรานะคะ ยังมีชุดการแสดงให้ทุกท่านได้รับชมตลอดช่วงวันของวันนี้นะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งหายไปไหนนะคะ หรือว่าถ้าเดินไปจุดเช็คพอยต์ต่างๆ แล้วก็สามารถกลับมาดูการแสดงที่เวทีนี้ต่อได้นะคะ การแสดงชุดต่อไปค่ะ เป็นการแสดงรำพลายชุมพลออกมาและโนราตัวอ่อนค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับรำพลายชุมพลออกมาค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับโนราตัวอ่อนด้วยนะคะ The last performance is a traditional performance from the southern region of Thailand. We call Nora, that intangible heritage of humanity of Thailand นะคะ เป็นศิลปะจากทางภาคใต้นะคะของประเทศไทย เราใช้ชื่อว่าโนรานะคะ และการแสดง3ชุดต่อไปนะคะเป็นการแสดงฟ้อนอวยพรระบำตีเกปุตตีและพ่อของแผ่นดินค่ะซึ่งทั้ง3การแสดงนะคะเราก็ได้เลือกสรรมานะคะเมื่อกี้เราไปภาคใต้ไปแล้วใช่ไหมคะการแสดงชุดต่อไปนะคะเราจะกลับมาที่ภาคกลางนะคะและก็จะมีระบำนะคะถ้าเราพูดถึงคำว่าระบำก็จะเป็นการแสดงจากทางภาคใต้นะคะถ้าพูดถึงการฟ้อนจะเป็นศิลปะของทางภาคเหนือถ้าพูดถึงเซิงนะคะหรือบางทีก็ฟ้อนด้วยก็จะเป็นศิลปะจากทางภาคอีสานนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าการแสดงทั้ง3ชุดนะคะที่เราจะได้รับชมกันต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงที่มาจากภาคไหนนะคะเดี๋ยวน้ำตาลจะมาเฉลยในช่วงท้ายนะคะ
3 ชุดการแสดงตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงฟ้อนอวยพรค่ะ
ค่ะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะพ่อของแผ่นดินค่ะ This performance the father of the nation it's presentable our respect deep respect for his majesty the king Ramanai ค่ะขอบคุณน้องๆนะคะ This performance it gave the performance aura of area in Thailand from the north, the south, the center, and the northeast. The different rhythm from any part of Thailand mixed together to pay the respect for our beloved King Ramanai ค่ะก็การแสดงชุดสุดท้ายนะคะของเราของวันนี้นะคะยังมีอยู่นะคะและก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะมาร่วมกิจกรรมรำวงกับพวกเราค่ะ Last but not least performance I would like to invite all of your guys dance together with our dancer นะคะเดี๋ยวเราจะเชิญชวนทุกท่านนะคะขึ้นมารำวงด้วยกันบนเวทีแห่งนี้นะคะเรียนเชิญเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากรำวงนะคะเรียนเชิญเลยนะคะเรายังมีกิจกรรมบนเวทีแห่งนี้อีก 2-3 กิจกรรมนะคะดังนั้นตอนนี้เชิญรำวงร่วมกันบนเวทีก่อนนะคะ Everyone enjoy รำวง please enjoy to dance together with us on the stage เด็กๆเชิญเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรารำข้างล่างนะคะน้องๆตั้งวงเลยเชิญเลยค่ะ รอบนี้นะคะเรารำข้างล่างนะคะดังนั้นไม่ต้องเขินอายนะคะเรียนเชิญทุกท่านรำวงร่วมกันนะคะ Let's enjoy to dance together with us รำวงนะคะ It's very easy and our dancer will teach you step by step นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากถ่ายรูปกับน้องๆนะคะหรือว่ามารำกับน้องๆเชิญได้เลยนะคะ Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy สงกรานต์ Let's sing this pretty song Let's come รำวง and enjoy สงกรานต์ Here comes the Thai New Year สงกรานต์ is here we sing Thai tune Hear the beat คนฟ้าทนทน และ it's the beat dancing สงกรานต์ Dear you, my dearest love, my heart's pounding and fluttering. My little soul will keep dancing, the drums beating. We dance, we sing, oh my baby. Let's go. You can see yourself on the screen นะคะดูตัวเองได้ที่จอนะคะเรามีถ่ายทอดให้เห็นด้วยนะคะท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าอีก2 วันใช่ไหมคะของเทศกาลสงกรานต์จะไปเที่ยวไหนดีนะคะเรียนเชิญที่วัดโพนะคะ Thank you very much for your involvement ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับการรำสวยๆนะคะโอเคค่ะและกิจกรรมต่อไปนะคะการแสดงต่อไปก็รอเราอยู่ข้างเวทีแล้วนะคะ The next performance it's ฟ้อนผาง it's the performance from the southern region of Thailand if you're ready to watch it give a big hand for ฟ้อนผางจากเด็กศิลป์บ้านครูเจมส์ค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับฟ้อนฝางค่ะจากเด็กศิลป์บ้านครูเจมส์นะคะแล้วก็โชว์ต่อไปนะคะอาจจะต้องใช้เวลาเตรียมตัวสักนิดนึงนะคะเป็นวงโปงลางมหานครนะคะทุกท่านจะได้รับชมการแสดงพื้นเมืองอีสานนะคะที่ท่ารำถูกประดิษฐ์ขึ้นตามทำนองเพลงนะคะที่กองศิลปะศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะสาขาศิลปะการแสดงค่ะได้นำท่ารำของการทำโปงลางมาประยุกต์เป็นท่ารำนะคะแต่ว่าเราไม่ได้มาแค่ชุดเดียวนะคะการแสดงของเรามาแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนมั่นใจมากๆว่าทุกคนจะได้เซิงม่วนจอยกันหน้าเวทีนะคะ The next performance is Pong Lang. It's a traditional xylophone from the Isan region. The dance movements were created to correspond with the melody of Pong Lang music. The folk performance art Department of the Galasin College of Dramatic Art adapt the gesture and action involve the making of Pong Lang instrument into dance movement นะคะดังนั้นการแสดงที่จะได้รับชมกันต่อไปนะคะเป็นการแสดงจากวงโปงลางมหานครนะคะเรียกได้ว่าทุกท่านได้สนุกสนานแน่นอนนะคะ The next performance is from Isan region. The music is very fun and I think that you can enjoy and you can dance together with our dancer นะคะทุกท่านเต้นได้นะคะม่วนจอยได้แน่นอนนะคะเรียกว่าเราจัดหนักจัดเต็มมาจริงๆนะคะและสำหรับกิจกรรมของวัดโพของเรานะคะก็ไม่ได้มีเพียงแค่เวทีศิลปะวัฒนธรรมที่แห่งนี้ที่เดียวนะคะเรายังมีกิจกรรมหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นการก่อพระเจดีย์ทรายนะคะการส่งน้ำพระพุทธไสยญาตินะคะหรือว่าจะเป็นมาร่วมช็อปชิมแชร์กันนะคะก็สามารถถ่ายรูปร่วมกิจกรรมที่บูธภายในวัดโพของเราได้ตลอดทั้งงานเลยนะคะ Here at Wat Po Songkran it's more than just water it's about spiritual renewal you can welcome the part of this meaningful activity such as pour water over Buddha image for blessing and purification. You can build sand pagoda or J design and decorate them with a colorful flag. Or if you want to visit the reclining Buddha, one of Thailand's most treasured icon in Wat Po. There are many activities around Wat Po. If you want to join, you can choose which one and you can play like a sand pagoda or pouring water with Buddha image นะคะก็ทำกิจกรรมได้รอบๆวัดโพเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะเรายังมีกีฬานะคะตะกร้อลอดห่วงซึ่งเป็นกีฬาพื้นบ้านนะคะถ้าสมมุติว่าอยากชมเรียกว่าหาชมได้ยากแน่นอนนะคะที่นี่วัดโพเราก็มีการจัดแข่งขันอยู่นะคะสามารถไปรับชมได้นะคะบริเวณด้านข้างของพระนอนนะคะฝั่งขวามือนะคะก็จะมีกีฬาตะกร้อลอดห่วงให้ทุกท่านได้ชมนะคะหรือว่าท่านใดนะคะอยากจะร่วมสนุกก่อพระเจดีย์ทรายนะคะก็สามารถร่วมกิจกรรมได้เช่นกันนะคะบริเวณเจดีย์3รัชกาลนะคะก็จะเป็นกุศโลบายเนาะเวลาที่เราบอกว่าสงกรานต์เราไปก่อเจดีย์ทรายกันเถอะก็เหมือนกับทุกๆวันนะคะที่เรามาทำบุญตลอดทั้งปีเวลาที่เราเดินเข้ามาในวัดใช่ไหมคะ
ดินหินทรายก็จะติดเท้าเราออกไปนะคะ ก็เลยเป็นกุศโลบายว่าถ้าอย่างนั้นช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์เริ่มวันใหม่เริ่มปีใหม่ ก็ขนทรายที่เราออกจากวัดกลับมาในวัดนะคะ ก็เป็นกุศโลบายให้เราได้กลับมาที่วัดเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ แล้วก็วันครอบครัวก็จะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนในครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ซึ่งวันนี้สนุกสนานแน่นอนนะคะ อยากจะให้ทุกท่านได้ร่วมทุกกิจกรรมเลยในวัดโพนะคะ นอกจากนั้นเราก็มีซุ้มอาหารด้วยนะคะแม่ๆไปชิมหรือยังเอ่ยมีหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของทอดส้มตำนะคะอาหารรสดีรสเด็ดจากทั่วประเทศนะคะเรารวมมาไว้ให้แล้วนะคะก็อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าได้ตลอดเส้นทางเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ข้างพระนอนเลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆนะคะข้างสระน้ำจนเลี้ยวกลับมาถึงเวทีนี้นะคะดังนั้นมีร้านค้าตลอดสองข้างทางให้พวกเราได้ช็อปชิมแชร์กันนะคะโอเคอย่างที่เราบอกว่านะคะดนตรีมันจริงๆนะคะมันต้องเตรียมตัวกันสักนิดนึงนะคะทุกคนนั่งอยู่ไม่ติดเก้าอี้แน่นอนนะคะรวมทั้งพิธีกรด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาม่วนจอยกับพี่ๆเขานะคะวงโปงลางมหานครก็นำชุดการแสดงมาให้เราชมกว่า10ชุดการแสดงแน่นอน10หรือมากกว่าแน่นอนนะคะไม่ธรรมดาจริงๆค่ะมีเทสเสียงด้วยโอเคแล้วก็สำหรับท่านนะคะที่มาเที่ยววัดโพของเรานะคะขอความกรุณานะคะดูแลทรัพย์สินมีค่าของท่านด้วยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือนะคะรวมทั้งกล้องถ่ายภาพนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านเทคแคร์ทรัพย์สินของมีค่าของตัวเองให้ดีนะคะโอเคค่ะแล้วก็ช่วงเย็นของเรานะคะเวทีเราไม่ได้มีแค่การแสดงสวยๆอย่างที่ทุกท่านได้ชมเท่านั้นนะคะเรามีการประกวดเพลงลูกทุ่งนะคะในช่วงเย็นตั้งแต่6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะมาร่วมให้กำลังใจมาร่วมซื้อพวงมาลัยให้นักร้องที่ท่านชื่นชอบได้นะคะทุกวันจนถึงวันที่16นะคะเดี๋ยววันที่15แล้วก็วันที่16เราจะมีการรอบชิงชนะเลิศทั้ง2รุ่นด้วยนะคะแล้วก็สำหรับทุกท่านนะคะที่รับชมผ่านทางไลฟ์สตรีมมิ่งนะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์ช่วยพวกเราได้นะคะให้กำลังใจกับทีมจัดงานของวัดโพนะคะจะได้มีกิจกรรมมีการแสดงสวยๆอย่างนี้ให้ท่านได้รับชมไปอีกหลายๆซีซั่นนะคะค่ะอย่างที่บอกค่ะวันนี้เรานำการแสดงมาโชว์ตั้งแต่ภาคเหนือนะคะภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางมีโขนนะคะมีโนรามาโชว์ด้วยดังนั้นเรียกว่าช่วงเย็นของวันนี้เอาสนุกหน่อยนะคะเรามาเซิร์งไปทางภาคอีสานนะคะจากวงโปงลางมหานครกันนะคะซึ่งพี่ๆเขาก็เรียกว่าเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะคะแล้วก็วันนี้ได้นำชุดการแสดงมาร่วมโชว์ในงานสงกรานต์นมัสการพระพุทธไสยญาติที่วัดโพแห่งนี้นะคะโอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะวันสุดท้ายนะคะเราจะมีการแห่ผ้าห่มต้นศรีมหาโพธิ์ที่ข้างพระนอนด้วยนะคะก็เรียนเชิญทุกท่านตั้งแต่วันนี้เลยนะคะก็วันที่16สักช่วงบ่าย4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะจะมีการห่มผ้าให้กับต้นศรีมหาโพธิ์นะคะข้างพระนอนของเราซึ่งถือเป็นประเพณีทุกปีอยู่แล้วนะคะหรือว่าท่านใดนะคะที่อยากจะแต่งตัวชุดไทยแบบที่น้ำตั้นแต่งอยู่ตอนนี้นะคะก็สามารถไปเช่าชุดได้นะคะที่ร้านพรฟ้านะคะเดินไปเลยนะคะเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายจะเจอร้านแรกนะคะรอทุกท่านไปแต่งกายชุดไทยอยู่นะคะซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีเพราะว่าปกติแล้วนะคะวัดโพเราจะไม่มีร้านค้าที่เป็นร้านชุดเข้ามาจัดข้างในสักเท่าไหร่นะคะรวมทั้งก็เป็นโอกาสดีในช่วงสงกรานต์นะคะที่วัดโพเราจะเปิดให้บริการในช่วงเย็นด้วยนะคะดังนั้นถ้าใครอยู่จนดึกจะได้เห็นความสวยงามของวัดโพในช่วงกลางคืนด้วยเช่นกันนะคะและสำหรับใครนะคะที่อาจจะมาร่วมงานที่วัดโพไม่ได้นะคะเรามีการถ่ายทอดสด
ผ่านทาง 4 ช่องทางด้วยกันนะคะ YouTube วัดโพ Channel ค่ะ แล้วก็ Facebook Page อีก 3 เพจด้วยกันนะคะ วัดโพท่าเตียนนะคะ WBTV สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติวัดพระเชตุพนค่ะ และก็เพจ Facebook ของสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประสิทธิ์เขมังกโรค่ะทั้ง 4 ช่องทางนะคะ สามารถที่จะรับชมการแสดงจากเวทีแห่งนี้ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เราอย่างที่บอกนะคะกดไลค์กดแชร์ได้ รวมทั้งยังมีกิจกรรมนะคะให้เราได้ร่วมสนุกในช่วงสงกรานต์ปี 2525 นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางกรุงเทพมหานครเองนะคะมีการประกวดแข่งขันทำคลิปวิดีโอว่าสงกรานต์นี้เราไปเที่ยวไหนมาบ้างนะคะก็ใครที่สนใจนะคะก็ให้การแสดงของวัดโพเป็นส่วนหนึ่งในวิดีโอของท่านนะคะส่งเข้าประกวดได้หรือว่าท่านใดนะคะที่มาแล้วอยากจะไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกว่าเราได้มาสงกราน์งานวันสงกรานต์ที่วัดโพนะคะก็สามารถที่จะไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้นะคะได้ทั้งไฟล์และก็ได้ทั้งแบบปริ้นนะคะอยู่บริเวณตรงป้ายชื่อวัดโพนะคะจะอธิบายว่ามันอยู่ตรงไหนดี ก็คืออยู่ตรงหลังบริเวณเจดีย์3ราชการนะคะมีพี่ๆสแตนบายถ่ายภาพให้เราอยู่นะคะดังนั้นท่านหลายๆคนไม่ต้องกลัวพี่เขาเป็นมิจฉาชีพนะคะก็คือถ่ายให้ฟรีจริงๆให้ทั้งไฟล์ให้ทั้งรูปนะคะเป็นบริการจากทางวัดเรานะคะดังนั้นทุกท่านสามารถไปถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้นะคะจะภาพเดี่ยวภาพคู่ได้เลยนะคะแล้วก็ตรงข้ามบูธถ่ายรูปก็มีร้านเช่าชุดไทยสำหรับคนที่อยากจะใส่ชุดไทยแบบน้ำตาลนะคะจัดเต็มได้เลยค่าเช่าไม่แพงนะคะชื่อร้านว่าร้านพรฟ้านะคะนอกจากนั้นก็ยังอย่างที่น้ำตาลบอกนะคะมีบูธอาหารที่อยู่เรียงรายนะคะรอบๆวัดโพเราตั้งแต่ฝั่งซ้ายจนถึงข้างพระนอนนะคะดังนั้นทุกท่านสามารถช็อปชิมแชร์ได้จริงๆนะคะมีอะไรอร่อยอร่อยทุกร้านแล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะที่แวะมาที่วัดโพแล้วนะคะก็อาจจะไปสามารถไปเล่นน้ำตามจุดเช็คพอยต์ต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสนามหลวงไม่ว่าจะเป็นถนนข้าวสารนะคะวันนี้ยังมีการเล่นน้ำอยู่แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะคะสำหรับการเล่นน้ำสงกรานต์แต่ว่างานวันสงกรานต์ของวัดโพเรานะคะมีถึงวันที่16นะคะดังนั้นถ้าท่านใดที่ยังมีวันหยุดยาวหรือว่ามีวันหยุดชดเชยนะคะก็สามารถที่จะมาทำบุญไหว้พระที่วัดโพได้นะคะจนถึงวันที่16 เมษายนค่ะพวกเราก็จะอยู่ด้วยกันมาทั้ง5วันนะคะตั้งแต่วันที่12ถึงวันที่16 เมษายนนะคะเดี๋ยวรอพี่ๆเขาเตรียมเครื่องเตรียมอุปกรณ์สักนิดนึงนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้มาครบมากนะคะโปงลางมีโปงลางมีโหวตมีแคนมีพินนะคะเรียกว่ารวมเครื่องดนตรีของฝั่งภาคอีสานมาครบหมดแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามารอฟังโซโล่พินเดี่ยวนะคะดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะได้ชมวิธีการเปิดวงด้วยน้องนางไหนะคะนางไหคืออะไรนะคะเดี๋ยวให้ทุกท่านมาหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะในช่วงการแสดงได้เลยนะคะเดี๋ยวให้พี่เขาจูนเสียงสักครู่หนึ่งนะคะการแสดงโปงลางนะคะอย่างที่น้ำต้นบอกว่าเป็นการเสริงเวลาที่เราได้ยินคำว่าเสริงนะคะต้องมาจากภาคอีสานแน่นอนมีเรื่องเล่านะคะอีกหน่อยหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมเวลาภาคเหนือเขาฟ้อนเขาจะต้องแบบตอนย้อนตอนย้อนนะคะเหมือนช้าหน่อยใช้คำนี้เพราะว่าภาคเหนืออากาศหนาวเขาต้องค่อยๆเยื้องค่อยๆช้าใช่ไหมคะมาที่ภาคอีสานค่ะเราจะเห็นเลยว่าชุดการแสดงเรารัวเท้าเร็วมากเพราะว่าอะไรคะตอนรำเราถอดรองเท้าค่ะแล้วดินมันร้อนใช่ไหมคะภาคอีสานเราก็เลยต้องสลับเท้าเร็วหน่อยเลยทำให้ mood and tone ของแต่ละภูมิภาคแตกต่างกันไปอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะคะว่าเอ๊ะทำไมเหนือกับอีสานเนี่ยมันความช้าความเร็วมันต่างกันจังเลยก็เลยมีคนเฒ่าคนแก่นะคะเล่าให้ฟังว่าโอ้อีสานมันร้อนมันจะมาลำเนิบๆเท้าพองกันหมดนะคะก็เลยมีการจังหวะจะโคนในการเล่นนะคะก็เลยค่อนข้างที่จะเร็ว
พูดเยอะเกินไป โอเคค่ะ พอพูดถึงเรื่องเล่าปุ๊บไม่ดับเอ๊ะยังไงนะคะ เดี๋ยวเมื่อเช้าไหว้พระมาแล้วนะคะ ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ ก็เป็นเรื่องเล่านะคะ อย่างภาคใต้ก็เหมือนกันภาคใต้ฝนตกนะคะจะมาตาต่อนยอนเหมือนภาคเหนือบ่ได้นะคะเราก็จะต้องรีบหน่อยนะคะดนตรีของจังหวะของวิธีการ ดังนั้นอย่างที่เราบอกค่ะว่าดนตรีหรือการแสดงของแต่ละภาคก็จะโชว์ศิลปะวัฒนธรรมโชว์วิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะก็เลยมีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังนะคะว่าเอ๊ะทำไมภาคอีสานดนตรีมันเร็วจังเลยนะคะเดี๋ยวแม่เอาไปเล่าต่อได้ว่าเอามาจากพิธีกรวัดโพนะคะอย่างที่บอกค่ะวันนี้เท่าที่น้ำตั้นส่องนะคะมีพินมีโหวตมีใครรู้ไหมคะว่าโหวตเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดอะไร โอเคมีคนตอบนะคะ101โปงลางเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้ำตาลเองนะคะ โอเคแล้วก็มีแคนนะคะแคนน่าจะพี่ตีโปงลางให้หนูสักนิดนึงได้ไหมคะเทสเนื่องจากเป็นโอเคเคาะเท่านี้เหรอคะขอบคุณนะคะอันนี้แค่เทสนะคะนี่แค่เทสเดี๋ยวมารอชมกันว่าจะมันแค่ไหนนะคะจริงๆโปงลางเองก็เป็นการนำเอาไม้นะคะที่มีขนาดแตกต่างกันนะคะผ่านการตัดเว้าให้สามารถตีแล้วมีเสียงดนตรีที่แตกต่างกันไปในแต่ละขั้นนะคะจะคล้ายๆกับระนาดในภาคกลางนะคะแต่ว่าของเราเป็นโปงลางนะคะก็เป็นดนตรีพื้นบ้านประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะโบสถ์เป็นของ101นะคะส่วนแคนก็จะใช้กันทั่วในภาคอีสานนะคะและก็พินก็เช่นกันนะคะพินก็จะมีความพิเศษนะคะปกติกีตาร์ใช่ไหมคะจะมี5สายและจะใช้การดีดคอร์ดแต่ว่าพินจะมีแค่3สายแล้วใช้เมโลดี้เป็นโดเรมีฟาซอลลาซิโดนะคะก็จะแตกต่างกันกับเครื่องดนตรีชนิดอื่นนะคะเป็นมนต์เสน่ห์เหมือนพี่จะพร้อมแต่ว่าพี่ก็ยังไม่พร้อมนะคะ เดี๋ยวให้พี่เทสเครื่องกันสักครู่หนึ่งนะคะอย่างที่บอกว่าอันนี้เสียงแคนนะคะพี่เทสแคนให้หน่อยได้ไหมคะโชว์สัก3บทเพลงหยอกค่ะหยอกขอบคุณค่ะอันนี้เสียงแคนนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเปิดตัวปกติโปงลางจะเปิดตัวได้นางไหนะคะนางไหก็เป็นอีก1เครื่องดนตรีเช่นกันนะคะเป็นไหใช่ไหมคะไหที่เราใช้หมักปลาร้าไม่ใช่ ไหที่เราเอาไว้ใช้เก็บใดๆนะคะเป็นอุปกรณ์ในครัวนะคะเราก็จะขึงหนังระหว่างนั้นนะคะแล้วก็จะมีการดีดให้เสียงด้วยเช่นกันนะคะ one equipment that's before ไห is the first performance to grand opening of เซิงโปงลางนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านางไหจะดีดไหเป็นจังหวะใดๆนะคะพินพร้อมเหรอคะยังบ่พร้อมโอเคพินไม่พร้อมนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะให้พี่เขาโซโล่เดี๋ยวพินให้ฟังนะคะกองพร้อมแต่ว่าหนูไม่ให้เทสนะคะโอเคค่ะตอนนี้ขอให้พี่ๆเขาเตรียมอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะคะ
มติว่าเราได้ยินเสียงอันนี้แค่เทสนะคะยังไม่เริ่มนะคะ The performance is not started yet. It's just taste for the instrument in front of the stage นะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เรียกว่าเต็มวงแน่นอน เดี๋ยวพี่เขาจะโชว์ทั้งโปงลางนะคะ พินแคนโหวตนะคะ มากันจัดเต็มแน่นอนนะคะ ดังนั้นรอสักครู่หนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าเพลงนะคะลูกทุ่งหรือว่าเพลงลูกทุ่งที่เราได้ยินนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเพลงที่มีเสียงแคนเสียงโหวตเสียงพินใดๆนะคะ จะมาจากทางฝั่งภาคอีสานแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเป็นดนตรีที่มันเทรนดี้ขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งจากทางภาคกลางนะคะ ดังนั้นสามารถจอยแล้วก็สนุกได้นะคะจากตัวเครื่องดนตรีนะคะ เครื่องดนตรีที่เราเห็นก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อย่างภาคใต้ก็จะไม่ใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะคะในการบรรเลงนะคะ ก็จะเป็นเครื่องดนตรีชนิดอื่นนะคะ หรือว่าชนิดการเล่นที่แตกต่างกันไปนะคะ ถ้าเป็นโปงลางเป็นแคนเป็นพิณนะคะก็จะเป็นการแสดงจากทางภาคอีสานนะคะ The next performance is Pong Lang. It's a traditional xylophone from the Isan region. The dance movement were created to correspond with the melody of Pong Lang music. The folk performance art department of the Kalasin College of Dramatic Art adapt the gesture and action involve the making of Pong Lang instrument into dance movement. These were modified with the principle of Isan folk song นะคะ and Isan folk dance ค่ะ ก็เป็นดนตรีนะคะจากฝั่งทางภาคอีสานเรานะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ ถ้าพี่ๆเขาพร้อมแล้ว พี่ชุมนุมอะไรอยู่นะคะข้างบน อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวรอพี่จะเล่านิทานช่วยน้ำตาลไหมคะเนี่ยครับคนนี้ครับพี่มีนิทานอะไรมาเล่นกับหนูไหมครับปีนี้เราเจอกันปีละครั้งเองนะคะ ใช่ไหมคะนิทานผมก็เล่าปีละครั้งเหมือนกันครับเอาละโอเคค่ะเดี๋ยวรอพี่เขาเตรียมอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะคะจัดเต็ม2 ชั่วโมงเพื่อนเลยไม่ให้พูดเลยต้องรอสักพักหนึ่งนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวกำลังไล่สายอยู่เพราะว่าถ้ามันไม่ดังเนี่ยมันก็จะทำให้การบรรเลงออกมามันไม่ครบจากนั้นเราก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับขอสัก3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเดี๋ยวแนะนำกลับก่อน3 ชั่วโมงไม่พอใช่ไหม3 ชั่วโมงไม่ได้เอาไม่ได้เลยไม่ได้ค่ะโอ้เพราะว่าไม่ต้องเล่นๆแล้วนะต้องขอบคุณด้วยนะครับงานสงกรานต์ที่วัดโพของเราเนี่ยจัดเป็นประจำทุกปีเนาะใช่ค่ะทุกปีเดี๋ยวหนูขึ้นไปหาดีกว่าก็ว่าอย่างนั้นแหละมองพี่มองไม่ถนัดนะพิธีกรสาวสวยก็เจอกันทุกปีนะครั้งหนึ่งปีหนึ่งก็จะเจอครั้งเดียวสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับขอเวลาเจอกันแค่ปีละครั้งใช่ไหมคะให้หลายๆคนมีพี่น้องชาวต่างชาติมานั่งชมนั่งดูเฮ้ยอันนี้วงอะไรนะครับถามว่าวงอะไรนะที่บอกประกาศไปวงอะไรนะคะวงโปงลางมหานครมี2 วงก็นึกว่าจำชื่อวงไม่ได้เดี๋ยวนะคะหนูเพิ่งสังเกตเห็นว่าใส่แว่นอันนี้มันเป็นแว่นตาที่หลายๆคนจะมองลึกๆข้างในจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันเป็นแว่นตาวิเศษมีแค่กรอบครับมีแค่กรอบไม่มีเลนห้ามจุ๊บนั่นเห็นไหมดังยังกันหรือยังครับอีกสักครู่นะครับสักครู่หนึ่งก็วันนี้โปงลางมหานครของเราก็ได้นำศิลปะวัฒนธรรมอีสานให้ทุกท่านได้มาชมกันเพราะว่าวันนี้
มีเสียงพิณเสียงแคนเสียงทำไมพี่น้องเหล่านี้สงกรานต์เขาไม่กลับบ้านรู้ไหมครับ เพราะว่ารถมันเต็มค่ะ ไม่ฮะไม่มีตังค์กลับบ้านครับโอ้นึกว่าจะตอบไปทางอื่น ก็เลยต้อง ครับ มาหาตังค์ก่อน แล้วค่อยเดี๋ยวกลับบ้านหลัง แล้ว ส กลั ง บ กรา บ้าน นต์ คือ ไม่กลับ คือความเป็นศิลปินเนี่ยหลาย ๆ ท่านจะบอกเฮ้ยเป็นนักดนตรีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนที่สำคัญมันมีอาร์ติสต์อยู่ในตัว ค่ะ ช่วงเวลาที่เขากลับบ้านกันศิลปินก็จะไม่ได้กลับคือจะมีงานอยู่ตลอดนะไม่สามารถที่จะบอกเฮ้ยปีนี้กูจะกลับบ้านปีนี้จะกลับบ้านไม่ได้เลยนะ ค่ะ เพราะว่าคือพอรับงานเสร็จปุ๊บก็ต้องยาวๆไป ที่สิ่งที่พวกเราจะได้กลับบ้านก็คือ ช่วงที่ไม่มีเทศกาลไม่มีงานก็จะกลับบ้านกัน แสดง เข้า ว่า ใจไหมครับ ปีหน้าจะกลับบ้านใช่ไหมคะ ปีหน้ากลับบ้าน คือผมเคยกลับแล้วเคยกลับกับไอ้นี่วิกน้องวิกกลับที่ผมเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะ หนูก็เป็นคนกาฬสินธุ์ เอาอีลีบ่ เอาอีหลี โอ้โห ค่ะ กอดกันจังหวัดคนบ้านเดียวกัน เฮ้ย โอ้ยคนบ้านเดียวกันไหมเคยกลับบ้านมาแล้ว ค่ะ โอ้ย ลืมเลยว่าจะพูดอะไร 3 ปี 4 ปีกลับครั้งหนึ่งที่เป็นเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ นึกว่า ผม กลับ ไม่ได้กลับบ้านเลยปีที่แล้วครับ สงกรานต์ผมกลับบ้านไป พอจะกลับแล้วพูดมาน้ำตาไหลซึ้ง ซึ้ง แม่ร้องไห้ตามโอ้ย ร้องไห้ไม่ร้องไห้ได้ไงขโมยข้าวสารมา4 กระสอบเอา มันกำลังซึ้งกำลังซึ้ง ก็ซึ้งไงก็แม่ก็ร้องไห้ตามนี่แหละ เพราะว่าซึ้งก็เอามา ร้องไห้ตามข้าวสารเขานะ อ๋ออะไรให้ ขโมยข้าวสารแม่ ซึ้ง 4 ก ก็ ระ เอา ส ก อ ลั บบ มาเหรอ คนละซึ้งนี่ก็คนละซึ้งแม่ร้องไห้ตามครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผม 3-4 ปีผมไม่ได้กลับบ้านเลยเพราะว่าด้วยงานด้วยภารกิจด้วยพอกลับมาแม่ก็น้ำตาไหลร้องไห้ตามโอ้ยนานๆลูกกลับบ้านทีลูกเอ้ยพ่อก็ร้องไห้ตอนแรกแม่เลยทำไมร้องไห้เพราะว่าตอนกลับนี่ผมเอาทองแม่มา5 บาทนะครับโอ้5 บาทก็ทุกวันนี้ทองมันแพงนะ ทอง50,000นะ 52,000มันเป็นประวัติศาสตร์ของโลกได้เลยเนี่ย แม่ก็เลยร้องไห้ ร้องไห้สิครับผม ตอนนี้ มาตอนนี้ แกหยุด โอ้ ยัง ย คะ ได้กำไร พอกำลังจะถอยรถปื๊ดพ่อก็ร้องอีกพ่อร้องไห้อีกทำไมถึงร้องไห้รู้ไหมถอยรถเหยียบเท้าพ่ออีกว้าย ได้ค่ะได้ อันนี้ได้ไหม ได้ โอ้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าเป็นศิลปินที่หลายๆท่านอาจจะเป็นศิลปินชั้นแนวหน้านะครับมาบรรเลงให้ท่านได้ดู อย่างมือพินนี่ก็เป็นมือพินในตำนานนะครับนี่อาจารย์ลองเสียงพินหน่อยมือพินในตำนานนะครับทำไมบอกว่าเป็นมือพินในตำนานกลับบ้านไปคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงด้วยส้มตำไม่เสร็จสักทีก็เลยตำนานเฉลยเลยดีกว่าครับอาจารย์ประยูรปีภูลมือพินมือหนึ่งของพี่อีทวงลางสะออนครับเป็นมือหนึ่งที่อยู่ข้างๆพี่อีทเมื่อ20 ปีที่โด่งดังใช้พินตัวเดียวที่มีอยู่3 สายแต่เดินทางไปทั่วโลกแล้วก็มี FC มีเด็กๆที่เรียนกีตาร์พี่เห็นพี่ยูนเล่นพินอาจารย์ยูนเล่นพินแล้วผมขอมาเรียนได้ไหมอันนี้ครับพินตัวนี้ไปถึงยุโรปไปเยอรมันไปอังกฤษไปอิตาลีไปหลายประเทศทั่วเอเชียไปหมดเกาหลีไปหมดพินตัวนี้นะครับราคาประมูลมีคนมาให้ 45,000 บาทอาจารย์ประยุนไม่ขายราคายังไม่ได้ 45,000 บาทครับ ครับ เอฟเฟกต์ที่ใช้เป็นแบบรุ่นเก่าๆยุคสมัยเก่าๆอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 15,000 สรุปแล้ว2 ตัวครับเขาแบกราคาต้องมีตู้พินมาด้วยมาแชลตัวนี้อยู่ที่ 20,000 ตัวนี้ 45,000 65,000 ตัวนี้อีก 15,000 เป็น 75,000 แต่เขามาวันนี้ในราคาที่ 78,000 เกือบจะ100,000 ครับ แต่เขามาเล่นฟรีให้ท่านดูน่าภูมิใจไหมครับ เดี๋ยว
เล่นฟรีเหรอ ครับ เล่นฟรีโอเค กลับกันหมดเลย นั่นแหละ จะได้ไปเตรียมชุดอลังการกว่านี้ อ๋อไปอันนี้คือเรื่องจริง ศิลปินที่หลาย ๆ ท่านไปเห็นนะครับที่เล่นเป็นแบ็กอัพไปเลยแบกราคาเครื่องดนตรีตัวเองเป็นแสน แต่ไปรับราคาแค่ 1,000-2,000 บาทต่องาน นี่คือความเป็นศิลปินไม่ใช่ใจรักเป็นไม่ได้ เข้าใจไหม ใช่ค่ะ เสียงกระเดื่องมายังกระเดื่องมายังเราแป๊บหนึ่งมายังพี่เราแป๊บหนึ่งนะครับ อาจารย์ลองยาวมาจะแบบนั้นยาว เป็นยังไงพอได้ยินเสียงผิดแล้วเป็นไงโจเต้นอ่ะรับน้องอะไรนะชื่อน้องอะไรนะน้องอะไรอ่ะน้ำตาลน้องน้ำตาลฟ้อนรับกับชาเขียวหน่อยชาเขียวอันนี้น้ำตาลชาเขียวอ้าวคนอีสานเนี่ยง่ายๆทำไมเวลารำคนอีสานเนี่ยอาจารย์ลองรำหนึ่งแน่เวลารำภาคอีสานเนี่ยทำไมเวลาคนอีสานรำทำไมต้องกระดิกเคยสังเกตไหมครับเคยสังเกตไหมทำไมต้องมีการใช่ครับคุณแม่ทำไมต้องมีการอย่างนี้ไล่นิ้วแล้วเวลารำภาคอีสานกับรำภาคกลางจะแตกต่างกันมากรำภาคอีสานเขาจะมีงอเขาเรียกว่าเป็นงอแขน แต่ถ้าเป็นรำภาคกลางก็จะเป็นแขนตึงเคยสังเกตไหมครับว่าเพราะอะไรมีใครรู้ไหมครับมีใครรู้ไหมเพราะว่าคนอีสานทำไร่ทำนาไงแต่ว่าตึงมันก็ตึงไม่ได้ เพราะกำลังดำนาอยู่ ไม่ได้มันต้องงอโอ้กำลังจะเป็นสาระนั่นเองเอาเหรอเพราะอะไรครับผมเพราะอะไรครับทำไมแขนงอเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการลีลาไร่รำที่เป็นเอกลักษณ์ครับผมภาคเหนือก็จะเป็นรำอีกแบบหนึ่งภาคใต้ก็จะรำเป็นอีกแบบหนึ่งสังเกตทำไมลำภาคอีสานมันต้องมีงอมออะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นของกลางๆก็จะเป็นนิ้วตึงเดี๋ยวจะให้มีน้องๆมารำให้ดูวันนี้นำชุดการแสดงมาได้ยังครับมายังสักครู่รำต่อแล้วนี่ก็เฉลยทำไมเวลารำแล้วคนภาคอีสานต้องเป็นการกระดิกนิ้วยังไม่เฉลยใช่ไหมคะเพราะลีลาท่ารำเพราะลีลาท่ารำของภาคอีสานเนี่ยจะบ่งบอกถึงลักษณะของนิทานนิยายปรัมปราอย่างเช่นว่าการลำเพลินรำเดินรำกลอนซิ่งนะสังเกตง่ายๆถ้ารำเพลินหรือรำเดินดูครับนะอาจารย์ครับเชิญครับโซโล่ครับเป็นการรำเดินนะครับนี่คือการรำเดินต่อไปครับหงเหินลำเพลินนี่ครับสังเกตเอวนิ้วการวาดนี่คือลักษณะของหงเหินจะตีปีกนี่ครับเอาหงเหินลำเพลินต่อ
หงเหินลำเพลินไหมครับฮะ เรียนเชิญคุณแม่สักกลอนนะครับ สัก ผม ก่อนเลย สักบทนะครับ ไหวไหมครับคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคุณแม่70 อุ้ย กว่าว้าวทำไมคุณแม่คุณแม่ลดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ฮะไม่ใช่ราคาของ ไม่ใช่ราคา อายุเขาคุณแม่อายุ70 กว่าแล้ว เจ็ด ใช่ไหม สิบ ครับ กว่า โอ้ คุณแม่เป็นคนชอบสนุกสนาน เป็น ดู คน กา ที่ รร่ายรำแล้วเนี่ย ใช่ เนี่ยคนจะอายุยืนเนาะคุณแม่เนาะ เป็นคนคืออ๋อคนนครพนม คนภูไทยนครพนม อ่า คุณแม่ครับ อย่างเช่นว่าภาษาภูไทยเนี่ยอย่างเช่นว่าไปไหนเนี่ยพูดไม่เป็นอ้าวไงบอกว่าคนนครพนม คุณพ่อ อ๋อคุณพ่อเป็นคนนครพนม อ่า นี่สาวภูไทยคนกาฬสินธุ์เนี่ยสาวภูไทยน้องน้ำตาล เสียงดังหรือยังแป๊บหนึ่งนะครับพี่ เดี๋ยวเราจะคุยกันไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย นะ ไปเรื่อยก่อน 3 วันใช่ไหม 3 วันน่าจะ3 ชั่วโมงน่าจะได้ดูแล้ว สาวภูไทยจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยมีภูไทยอยู่หลายเผ่าหลายชนเผ่านะอย่างเช่นว่าเผ่านี้เป็นภูไทยทรงดำอยู่อำเภออะไรหนูอยู่อำ อ เภอยู่ อะไร สมเด็จค่ะ อยู่สมเด็จจะติดกับเขาวงเขาวงมีภูไทยโลกนะครับประเพณีคือเทศกาลภูไทยโลก ใช่ค่ะ นะครับก็จะมีหลากหลายศิลปะวัฒนธรรม และที่สำคัญด้วยเนี่ยภูไทยแถวบ้านโพน ใช่ค่ะ รู้จักไหม รู้จัก พอ ค่ะ จะภาษาภูไทยสักคำได้ไหมอย่างเช่นคำว่ากินข้าวกับอะไรอย่างเงี้ย กินข้าวกับเผลอ นั่น เจ้าผู้ไทยเด้อ กินข้าวกับอะไร ภาษาภูไทยกาฬสินธุ์ว่า กินข้าวกับเผลอ อุ้ยไฮโซแล้วเนี่ยกิน ภา ข้าวกับ ษา ชิด อั เล ง ย กฤษชาวต่างชาติ กินข้าว What do you eat What do you eat What do you eat กินข้าวกับอะไร ภาษาอีสานว่า กินเขาเขาไม่ยัง กินข้าวกับหยัง ภาษาภูไทยว่า กินข้าวกับเผลอ จะเดินทางไปไหน จะเดินทางไปไหน ภาษาอีสาน จิย่างไปใส่ อ่ะภาษาภูไทยว่า ไปสิเหรอ ไปชิดเลยอีกแล้ว ไปสิเหรอจะไปกินซิดเลอร์เหรอ ไปซิเลย ไป แปลว่า ซิ ไปไหน เลย ไปไหน อ๋อจะไปไหน จะไปไหน ถ้าเป็นภาษาต่างชาติ Where you going Where you going มาแล้วนะพี่มาแล้วแจ๋ว Where you going Where are you Okay I going will go down No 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 โอ้ย เมื่อกี้ว่าไปไหนภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ จะไปไหนก่อน Where you going ไม่กินน้ำขิง ไม่ชอบ คนละอย่างคนละอย่าง อ๋อ สิไปไซส์สิไปซิเลอร์แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ หัวเข่า ฮะ หัวเข่า ครับยังไงฮะ ภาษาอีสานว่า หัวเขา ภาษาภูไทย พูดได้ใช่ไหมครับ หัวโคย พูด เซ็นเซอร์แล้วนะเขาตัดไลค์เราลงแล้วนะ มา แปลว่าอะไรนะพี่ ฮะ หัวเข่าค่ะ หัวเข่า อ่า ภาษาภูไทย หัวโคย หัวสมมติว่าเจ็บหัวเข่า ดนตรีพร้อมแล้วค่ะดนตรีพร้อม ไม่ แล้ว ผมไม่รู้จริงๆ สมมติว่าเจ็บหัวเข่าก็เจ็บหัวโค้ยอย่างนี้เหรอ เดี๋ยว ก็มันเป็น ห ภา ไสอ ษาพื้นถิ่นมันเป็นภาษาเขา เดี๋ยวน้ำตาลจะไปเปิดสอนภาษาภูไทย 101 นะคะ เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปลงกัน เจ็บหัว เข่า เข่า โอเค อย่างเช่น พืชผักผลไม้ก็ภาษาก็แตกต่างกันนะตะไคร้ ตะไคร้หัวซิงไข่ ภาษาอีสานว่า หัวซิงไข่ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษตะไคร้ ตะไคร้ case vegetable จำไม่ได้ โอ้ no no หัวซิงไข่ หัวสิงไข่ภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเป็นภาษาภูไทยครับ หัวสิงไข่ภาษาเขาเรียกว่าเป็นผักก็เรียกว่า vegetable แต่ว่าถ้าเป็นภาษาภูไทยว่า หัวซิงเคอร์ จะเป็นสระเพราะอะไรรู้ไหมครับ อันนี้คือคนอีสานเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งลาวฝั่งลาวนี่เมื่อก่อนนี่เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนี่จะเป็นแนวกันว่าอย่างเช่นคำว่าซิลเลอร์เป็นสระทุกอย่างพอพูดออกมาก็เลยได้สิจะไปไหนสิไปซิลเลอร์ไปเอสเพอร์ไปนี่คือวัฒนธรรมหายากเนาะครับคงจะพร้อมกันแล้วครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เราพูดเยอะไปแล้วครับอ่ะ โอ กับ เค ทีม ค่ะ งานพวกรามนครมอบให้พิธีกร และช่วงนี้นะคะวงโปงลางมหานครของเราพร้อมแล้วนะคะ ready to enjoy โปงลางมหานคร give a big hand for the next show
ก็เป็นการแสดงมาจากฝั่งลาวเขาเรียกว่าลำไทยพวนเป็นวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีเรียกว่าชุดการแต่งกายเขาจะโดดเด่นนะครับอยู่แถวๆเวียงจันทร์ครับเวียงจันทร์ข้ามฝั่งมาก็อยู่ไทยก็มี ใช่ครับ อยู่ไทยก็จะมีถ้าเป็นไทยพวนก็อยู่แถวราชบุรีเพชรบุรีก็มีนะครับอันนี้คือวัฒนธรรมการแต่งกายก็จะไม่เหมือนกับคนอีสานทั่วไปเดี๋ยวพาทุกท่านไปฟังเพลงในแนวสไตล์แบบลูกทุ่งเก่าๆบ้างสมัยใหม่บ้างนะฮะเขาเรียกว่าเป็นดนตรีที่ไม่มีพรมแดนสามารถจะเล่นลูกทุ่งได้สากลได้หรือเล่นเพลงอะไรต่างๆได้ในแนวของปุ่งหลังครับจากน้องสาวคนนี้ครับน้องแก้วขนเหล็กครับมานะครับกับสัปเพลงอะไรนะทุ่งลุยลายแล้วก็สปาบ้านทุ่งสาวอีสานรอรัก3 ผลงานเพลงรวดครับสนุกมอบสำหรับคุณแม่ที่มายืนเต้นอยู่ข้างๆนะครับเมื่อกี้เห็นแล้วโอ้มันกันดี แล้วก็สามารถเรียนเชิญได้ไหมครับอาจารย์ เรียนเชิญด้านหน้าเลย เรี ค ย รั น บ เชิญ อยากส ด้าน นุก หน้าได้เลยนะครับ มา ลำวงสงกรานต์กัน อีสานบ้าน
เป็นซาวเรามีซาวหนังด้วยเหรอพี่ ตีกลองเพี้ยน ฮะ นี่ ครับสามงานเพลงสามงานเพลงเพลงแรกเพลงอะไรนะ เพลงแรกเพลงทุ่งลุยลายค่ะ ทุ่งลุยลายใครเป็นคนขับร้องในสมัยก่อน สมัยก่อนเหรอคะ ครับ หนู ดังมาก ดังมาก ทุ่งลุยลาย แล้วก็มีพี่อ๋อยเอามา cover ใหม่ อ๋อถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นใครนะทุ่งลุยลายสาว หลายคนพี่ เอมอภัสราเขาร้องใครหลายคนหลายคนเอามาขับร้องกันเยอะ แล้วก็เพลงที่สองสปาบรรทุกของน้องอ๋อยปง ใช่ค่ะ เพลงที่สามสาวอีสานรอรักหรือว่าบางคนก็จะงงว่าเพลงนี้ก็เรียกว่าสาวขอนแก่น แต่ความจริงชื่อเพลงว่าสาวอีสานรอรัก ถูกต้องนะคะ หลายคนเฮ้ยสาวขอนแก่นสาวขอนแก่น อ่า ทีนี้ไปขอนแก่นมาเพิ่มสาวขอนแก่นก็จะพาไปดูประเพณีก็เรียกว่ารำดอกคูณ ค่ะ เสียงแคนดอกคูณที่จังหวัดขอนแก่น ปีเดือนเมษายนก็จะมีดอกคูณที่บานสะพรั่ง ถูก ที่ถนนคนเดินที่จังหวัดขอนแก่นอุ้ยสวยงามมากเลยพา ใช่ ทุกท่านไปดูสาวๆดอกคูณหมายถึงว่าประดับประดาตกแต่ง ถูกต้องค่ะ เอาดอกคูณมาเหน็บมาแนมมาแซมตามร่างกายดอกคูณครับช่วงนี้ครับ
คิดฮอดทุกคนผลงานเพลงของคุณบนแคนแก่นคูณนะครับร้องไว้นะครับจะมอบความสุขความสนุกสนานให้ทุกท่านครับจะพาไปเที่ยวที่เป็นภาคอีสานจริงๆภาคอีสานหลายๆท่านเคยรู้ไหมครับว่าภาคอีสานมีทั้งหมดกี่จังหวัดมีใครทราบไหมครับถ้าใครทราบมารับรางวัลกับผมได้เลยครับ10,000 บาทตอนนี้นะครับ โอ้10,000เลยหรือ 10,000ครับพี่ ปะเถอะคุณ ใคร แม่ ตอบได้ รีบ ค ๆ รับ เลย เราจะนับ1 ถึง 3นะครับ ครับ 10,000 บาทภาคอีสานมีทั้งหมดกี่จังหวัดครับเราจะนับ1 ถึง 3ครับ ครับ 1 2 3หมดเวลา ค ค รั รั บบ ผมโอ้ยอาจารย์ครับอย่าว่าแต่10,000 บาทเลย ทำไมฮะ พี่ให้100,000ก็ไม่มีใครได้หรอกนับเร็วเกิน ฟังเพลงนี้แล้วท่านมารู้ไปด้วยกันว่าภาคอีสานมีทั้งหมดกี่จังหวัด อ่านั นับไปดูครับ ครับ คิดฮอดทุกคนมนแคนแก่นคูณครับ ครับผม เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งนะครับ ครับเอาตบมือเกอร์เลยคุณแม่ เอาใหม่ครับคุณพี่ครับ เดี๋ยวเสียงยังไม่ได้ตั้ง เนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยภาค ครับ อีสานเนี่ยจะมีอีสานเหนือ ครับ อีสานเหนือมีอะไรบ้างครับ ครับ หนองคายริมตะเข็บแม่น้ำโขงนะครับ อ่า หนองคายบึงการ ครับ นครพนม ครั ส บ กลนคร ฮะ มุกดาหาร อันนี้ ครับ เขาเรียกว่าอีสานเหนือ ติดตะเข็บชายแดนติดกับ แม่น แม่น้ำโขงเลย ใช่ครับ อันนี้คืออีสานเหนือ อีสานเหนือถ้าเป็นอีสาน ครับ กลางก็ตั้งแต่โคราชลงไปโคราชขอนแก่น ขอนแก่น ร้อยเอ็ดสารคาม อ่า อุดรธานี ครับ แถวนี้ กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอีสานกลาง อีสานกลางๆครับ ร้อยเอ็ด ถ้าอีสานใต้ อีสานใต้จะมีอยู่ 4 จังหวัดนะค ครั รับ บ ก็จะเป็ ก็จะเป็น นสุรินทร์ ครับ บุรีรัมย์ ครับ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ แล้วก็อุบลรา อุบลราช ช ธานี นี่เขาเรียกว่าเป็นอีสานใต้อ่ะเดี๋ยว อ่า เราจะบอกว่ามีทั้งหมดกี่จังหวัดเนาะ ครับผม นะครับ ก็อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นความเป็นอีสานมันหลังจากนั้นอีสานเนี่ยพอมีกี่จังหวัดผลงานเพลงขึ้นฮอดทุกคน แล้วติดตามด้วยอีสานบ้านเฮา ครับ สมัยก่อนเทพพรเทพอุบลขับร้ ค อ รั ง บผม ไว้ นะศิลปินแห่งชาติ ใช่ครับมา อ่า กับ2 ผลงานเพลง 3 ผลงานเพลงรวดครับช่วงนี้ครับคือฮอดทุกคนแล้วมาฟังกันว่าอีสานมีกี่จังหวัด ครับผม 10,000 บาทนะครับ
ทุกคน ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่นะฮะ คุณแม่น่าจะนับไม่ไหวนะหลายจังหวัดเกิน เมื่อกี้นับได้10ประมาณ10จังหวัดเนี่ยแม่เฮ้ยเยอะเกิน งงเลยใช่ไหม งงเลยยังสนใจเงินหมื่นไหมครับ คิดฮอดทุกคน ครับ ทำไมว่าคิดถึงทุกคนอยู่จังหวัด ใช่ ไหน แล้ว ก็คิดถึงกัน ครับ ทั้งหมดผมนับแล้ว ครั ก็ บ จะมีอำเภอหนึ่งที่เข้ามาในเนื้อเพลง ครับ เขาเรียกว่าอำเภอนางรอง นางรองนี่อยู่กับบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ครับนางรอง แต่ว่าเอ๊ะทำไมในเพลงนี้ถึงมีอำเภอนางรองมาด้วย ครับ ทั้งหมดแล้วก็รวมแล้วว่ามีทั้งหมดภาคอีสานมีทั้งหมด กี่จังหวัดครับ 10เท่าไหร่ครับ 10,000 บาทนะครับโอ้ไม่มีใครอยากได้จริงๆ เท่าไหร่ครับแม่20มีใครนอกจาก20ไหมครับ มีใครให้เกินกว่านั้นไหมฮะ ครับ เฉลยเลยดีกว่าครับ เฉลยฮะ จังหวัดทางภาคอีสานทั้งหมดครับ รวมที่เกิดใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนองบัวลำพู ครับ จังหวัดบึงกาฬที่ อำนาจเจริญ เป็นจังหวัดสุดท้ายเข้ามานะครับอำนาจเจริญเข้ามา ก็รวมแล้วทั้งหมด 19 จังหวัด ให้คิดให้เรียบให้คิดแล้วคุณแม่ พี่เกือบได้เงินหมื่นแล้ว เกือบแล้วเกือบได้เงินหมื่น19 จังหวัดเท่านั้นเองอ่ะ ครับผม ครับทีนี้ก็อีสานบ้านเราก็จะมีความ ครับ สนุกและที่สำคัญด้วย ครับ ไปไหนมาไหนก็เป็น ครับ คนบ้านเดียวกันซ้อมงานเพลงต่อกันเลยครับ ผม ช่วงนี้ครับ มาอีสานบ้านเราครับพี่น้องครับผมบอกเขาเป็นผู้เพลงคนอีสานนะครับ Thank you ครับพี่ชอน Thank you dancer ข
ดการแสดงชุดต่อไปครับนะพาพ่อแม่พี่น้องไปชมชุดการแสดงจากทางอุบลราชธานีครับผมนะฮะกับชุดการแสดงที่มีชื่อชุดว่ารำบังว้า เ
ว่ารำถวายครับช่วงนี้ขออนุญาตไปชมชุดการแสดงชุดหนึ่งเรียกว่าเป็นฟ้อนโหวตนะเครื่องดนตรีขออนุญาตขอโหวตนะครับขอโหวตสระโอห้องหีบบอแหวนดอเด็กครับอ่านว่าโหวตโหวตครับโหวต นี่ตัวนี้นะครับเหมือนหลายๆท่านมองขึ้นมาเฮ้ยฝักข้าวโพดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ข้าวโพดนะครับไม่ใช่ภาษาอีสานเรียกโหวต ครับ ภาษาไทยก็โหวตแต่ภาษาจริงๆเขาเรียกว่า exit poll มันคนละโหวตครับผม โหวตเหมือนกันครับ exit poll นะของทางภาคอีสานเนี่ยโหวตหรือว่าโหวตแต่ถ้าเป็นต่างชาติก็ this is a vote ฟังโหวตครับโหวตกับแขกที่จะพูดอะไรเป็นเครื่องดนตรีที่เป่าได้อย่างเดียวคนที่เป่าปุ๊บจะต้องมีการเรียนเป็นกรณีพิเศษก็คือจะมีการระบายลมให้เป่าให้ได้ยาวถึง5นาที10นาที30นาทีก็เป่าได้มาดูครับการระบายลมโหวตเป็นยังไงคนที่จะเป่าโหวตได้จะต้องเป็นคนที่มีพลังเรียกว่ามีพลังปอดที่ใหญ่ดูครับคือจะเป่าออกอย่างเดียวนะครับไม่มีดูดเข้าจะระบายลงทางจมูกแล้วมาทางหายใจลงมาข้างล่างแล้วผมขึ้นมาที่ลมปากนะครับสามารถเป่ายาว5นาที5 minutes is a พูดดูครับนับเลยนะครับจับเวลาครับ1 นาทีผ่านไปครับเราจะมาพิสูจน์กันว่า5 นาทีเขายังมีชีวิตอยู่ไหมนี่คือการฝึกการระบายลมเป่าออกอย่างเดียวยาวถึง5 นาที2 นาทีผ่านไปครับพี่น้องครับอย่าช่วยซ้ำโอ้ก่อนจะเป่าอย่างนี้ได้นี่คือ2 นาทีเราต้องฝึกดำน้ำก่อนฝึกดำน้ำนี่เป็นกรณีพิเศษเลยผมดำน้ำฝึกดำน้ำอยู่2 อาทิตย์2 อาทิตย์ดำลงไปใน2 อาทิตย์ยังไม่โผล่นะทำไมครับไม่โผล่เลยดำอยู่2 อาทิตย์นะดำอยู่2 อาทิตย์อยู่ในนั้นเลยตายแล้วไม่ตายไม่ได้ดำน้ำ2 อาทิตย์ทำไมครับก็ฝึกจะให้ปอดเราแข็งแรงให้ปอดแข็งแรงครับใครอยากทำลองได้นะครับดำน้ำ2 อาทิตย์นะครับกินข้าวให้อิ่มเรียบร้อยปะแป้งอาบน้ำด้วยดำน้ำ2 อาทิตย์ฝึกง่ายๆครับโหวตนี่เป็นเครื่องดนตรีของจังหวัด101ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด101ครับมีนโยบายก็คือสร้างหอโหวตเป็นหอโหวตที่ใหญ่ที่สุดในโลกถ้าทุกท่านต้องไปจังหวัด1ต้องขึ้นไปเที่ยวที่หอโหวตไปชมทิวทัศน์ของจังหวัด101แล้วก็จะมีประเพณีบุญพเวทบุญพเวทพระเวทหมายถึงว่าบุญพเวทสันดรชาดกซึ่งมีถึง10 กัน10 เทศก็จะขบวนสวยงามแล้วก็มีหอโหวตเป็นประเพณีของจังหวัด101ฟังทีนี้เราก็จะฟังเสียงโหวตจะมีสาวๆเอาโหวตมาโชว์ครับพี่น้องครับฟ้อนโหวตครับจากสาวๆทีมงานของพวกเราครับช่วงนี้ครับ
101มีแต่คนสวยๆงามๆพาไปอีสานใต้ครับมาวันนี้ได้ทุกภาคอีสานเลยเนาะทั้งอีสานใต้อีสานเหนืออีสานกลางภาคอีสานใต้เขาเรียกว่ากันตรึมที่เพลงที่เพราะที่สุดก็จะมีผลงานเพลงหนึ่งของจินตลาภูลาภครับขับร้องไว้รักบ่าวอีสานใต้ก็จะมีวงกันตรึมนะครับก็จะมีซอตัวหนึ่งวันนี้ซอไม่ได้มานะครับเพราะว่าซอติดคอนเสิร์ตนะครับของพี่เสดิร์ดนะครับต่างจังหวัดก็เลยเอาพินแทนเนาะมาครับช่วงนี้ครับอีสานใต้ครับรักบ่าวอีสานใต้
โตโน่โตโน่พาคินครับ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาวันเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามันกันสักครั้งกลับคืนมามันต้องสักทีโอ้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 จ้างว่าเสือสักหน่อยสงกันอายละค่อยเจ้ากับบ่เตากินฮอดเดจนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวโอ้ยปวดร้าวปวดร้าวจากว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่มาไฟด้วยกันปีก่อนอยากทำละฮอนคิดถึงเจ้าอยากทำละฮอนคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้าอันนี้เป็นใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ โตโน่ไงสตาร์ทรถสตาร์ทรถสตาร์ทรถ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาอกบอกความรักบางใจคนที่เฮายังไม่ลืมมาอกบอกความรักบางใจให้เฮ้ยพูดมาเลยเสือคนตั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาวันเดือนหกจุดตั้งไฟน้อยฝนมันตกหมดวันมาน้อยฝนมันตกตกแก่ๆแดงเป็นน้อยตกโอยโวยน้อยเป็นวินต้องไปเดือนหกกลับบ้านเฮามาวันเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามันกันสักครั้งกลับคืนมามันต้องโอ้สูงไปไหนฟังการเดี่ยวพินจากอาจารย์ประยุทธ์พิพูลครับปูปลาหลานพี่น้องช่วงนี้ครับท้ายส่งท้ายรายการอาจารย์ประยุทธ์พิพูลนะครับหรือว่าอาจารย์ยุ่นพงษ์รักษาอ่อนครับลายปู่ปลาหลานปู่ปลาหลานก็คือปู่ทิ้งหลานนะครับสมัยก่อนนี่คนอีสานเนี่ยมันความยากจนมันเยอะนะคนอีสานก็จะมาทำงานทำมาหากินที่กรุงเทพมหานครนะจากบ้านต่างเมืองมานะครับก็มาเจอกันในกรุงเทพมหานครพอเจอกันปุ๊บก็เกิดความรักปิ๊งกันชอบกัน แล้วก็ไปแต่งงานกันคนละจังหวัดพอแต่งงานเสร็จปุ๊บมีลูกก็ไม่รู้จะทำไงเอาให้คุณปู่ให้คุณย่าเลี้ยงครับหลังจากนั้นมาทำงานกรุงเทพด้วยความที่โลกาภิวัตน์กรุงเทพทำให้เกิดความห่างกันห่างแห้งมาเกิดหย่าร้างกันก็ทิ้งหลานให้อยู่กับปู่กับย่าก็เลี้ยงทำไมไม่กลับบ้านสักทีส่งแต่ตังค์ส่งอะไรมาให้ไปตามหาลูกสาวตัวเองกับลูกสะใภ้ไปหาลูกชายตัวเองทิ้งหลานไว้ที่บ้านนี่คือที่หมายว่าลายปู่ปลาหลานก็ทิ้งเดินทางเข้ามาหากรุงเทพมหานครเข้ามาถึงกรุงเทพมหานครอธิบายเป็นเสียงเพลงด้วยทำนองคำกรอนนี่ครับทำไมอีสานบันเทิงเดินเข้ามาถึงกรุงเทพมหานครตรงไหนเป็นของกรุงเทพกันแน่กรุงเทพมันกว้างใหญ่จริงๆตามหาลูกชายไม่เจอลูกสะใภ้ก็ไม่เจอไม่เป็นไรเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่10ท่านบอกว่านี่อีสานของเฮา1 ไร่ทำมาหากินกลับไปอยู่ที่บ้านมีที่1 ไร่ทำนาทำมาหากินให้เกิดเป็นอีสานเขียวนี่จึงเป็นที่มาของคำว่าอีสานไม่มีคำว่าแห้งแล้งไม่มีคำว่ายากจนอีกต่อไปด้วยเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9กลับบ้านไปอยู่บ้านเฮาไปกลับบ้านเกิดกับพี่น้องครับช่วงนี้ไปเต้ยม้วน
ตัวมือขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกรางวัลขอบคุณนะครับกับพวกเราได้ปลูกหลังมหานครครับนะครับยังมีการแสดงอีกเยอะมากมายนะครับเทศกาลสงกรานต์ที่วัดเจดีย์ของเราที่วัดโพก็ขอบคุณทุกท่านครับทำไมมาบังครูล่ะลูกเอ้ย ลูกเขาไม่ได้บังหรอกครูตัวเล็ก ครับพบกันใหม่ยังมีการแสดงต่อนะครับที่มีด้วยกันขอบคุณพระคุณเจ้าพระอาจารย์นัทพลนะครับวันนี้ที่ให้พวกเราได้ปงลางมหานครได้มาทำการแสดงว่าจะได้ไม่สุภาพบุรุษต้องกล่าวความไปครับพบกันใหม่กันหน้าสวัสดีจากลาไปด้วยสวัสดีครับใส่ใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้ลดลายดุจดังสายน้ำชื่นใจเติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ